รือฟริเกตแอดมิรัลกอชคอฟและเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์คาซานของกองทัพเรือรัสเซียพร้อมด้วยเรือลากจูงและเรือเชื้อเพลิงแล่นเข้าสู่ท่าเรือฮาวาน่าเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันพุธแล้วโดยทั้ง4ลำจอดท่อสมออยู่ที่อ่าวฮาวาน่าห่างจากรัฐฟลอริดาของสหรัฐเพียง145 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งคิวบาต้อนรับด้วยการยิงสลุด21 นัดขณะที่ชาวคิวบาและชาวรัสเซียที่รู้ข่าวต่างออกมาต้อนรับกองเรือรบรัสเซียด้วยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้เผยแพร่คลิปวิดีโอการมาถึงของเรือดำน้ำติดขีปนาวุธคาซานและเรือฟริเกตแอดมิรัลกอชคอฟและเผยว่าเรือฟริเกตและเรือดำน้ำนิวเคลียร์สมรรถนะสูงซึ่งติดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนขีปนาวุธร่อนคาริบและโอนิกส์ขีปนาวุธต่อต้านเรือได้ทำการฝึกซ้อมยิงขีปนาวุธในมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อวันพุธก่อนแวะพักจอดที่คิวบาเพื่อให้ลูกเรือพักผ่อนและท่องเที่ยวเพื่อผ่อนคลายและการเยือนดังกล่าวอย่างไม่เป็นทางการอย่างไรก็ดีกระทรวงการต่างประเทศของคิวบายืนยันว่าไม่มีเรือลำใดมีอาวุธนิวเคลียร์บนเรือและการเยือน5 วันของรัสเซียไม่ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อภูมิภาคส่วนเจ้าหน้าที่สหรัฐถึงกับอยู่ไม่ติดกล่าวว่าพวกเขากำลังติดตามการเยือนอย่างใกล้ชิดและบอกว่าการแวะจอดครั้งนี้เป็นเรื่องปกติและไม่ถือเป็นภัยคุกคามสำหรับสหรัฐด้วยเสริมว่าตามข้อมูลที่ได้รับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำนี้ไม่ได้บรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ส่วนรายงานของสำนักข่าว CBS ระบุว่ากองทัพเรือสหรัฐยังส่งโดรนบินเหนือทะเลขณะกองเรือรัสเซียเข้าใกล้คิวบาอีกด้วยฮาวาน่าอยู่ห่างจากคีย์เวสต์รัฐฟลอริดาเพียง160 กิโลเมตรซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีทหารอากาศสหรัฐและการเยือนครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐกำลังพยายามช่วยเหลือยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียมากขึ้นซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่เป็นวิธีของปูตินเตือนไบเดนให้ได้รับรู้ว่าที่ผ่านมาการยั่วยุของสหรัฐโดยใช้ข้ออ้างการฝึกซ้อมด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ในแถบทะเลบอลติกเป็นประจำเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำศาสตราจารย์วิลเลียมลีโอกรองจากมหาวิทยาลัยอเมริกันก็ได้วิเคราะห์ว่าการมาเยือนของรัสเซียครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ทำเนียมปฏิบัติตามปกติแต่เนื่องจากมาเยือนในจังหวะที่รัฐบาลไบเดนกำลังชั่งใจว่าจะให้ความช่วยเหลือยูเครนในการป้องกันตนเองจากรัสเซียไปถึงจุดไหนเขากล่าวด้วยว่าเรือรบรัสเซียที่เดินทางมาเยือนครั้งนี้เป็นวิธีที่ปูตินใช้เตือนไบเดนว่ารัสเซียก็สามารถท้าทายสหรัฐได้แม้อยู่ในเขตอิทธิพลของสหรัฐการปรากฏตัวของเรือดำน้ำและเรือรบของรัสเซียครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างประจวบเหมาะกับการประชุมที่กรุงมอสโกระหว่างนายบรูโนโรดริเกสรัฐมนตรีต่างประเทศคิวบากับเซอร์เกย์ลาฟลอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียซึ่งโรดริเกสกล่าวว่าคิวบาคัดค้านการขยายอิทธิพลของนาโตที่มุ่งเป้าไปทางตะวันออกเพื่อหวังโอบล้อมรัสเซียและรัฐบาลฮาวาน่าเรียกร้องการเจรจาคลี่คลายความขัดแย้งบนวิถีทางการทูตที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริงรัสเซียเคยส่งเรือรบไปยังคิวบาในอดีตวิกฤตคิวบาปะทุขึ้นในปี 2005 เป็นช่วงเวลาของสถานการณ์ตึงเครียดในยุคสงครามเย็นเมื่อสหภาพโซเวียตตอบโต้การติดตั้งขีปนาวุธของสหรัฐในตุรกีด้วยการส่งขีปนาวุธไปยังคิวบาโดยทิศทางการตั้งฐานยิงหันออกไปทางสหรัฐสร้างความไม่พอใจอย่างหนักให้แก่ประธานาธิบดีจอห์น F. เคนเนดีซึ่งออกคำสั่งมาตรการปิดล้อมทางทะเลต่อคิวบาทันทีก่อให้เกิดความขัดแย้งจนเกือบจะกลายเป็นชนวนเหตุของสงครามโลกครั้งที่ 3ในเวลาเดียวกันสหรัฐก็เจรจาลับหลังกับรัฐบาลสหภาพโซเวียตของประธานาธิบดีนิกิตา ครูชชอฟก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงสัญญาปากเปล่าโดยสหรัฐให้คำมั่นจะไม่รุกรานคิวบาพร้อมกับรื้อแท่นยิงขีปนาวุธในตุรกีและอิตาลีขณะที่สหภาพโซเวียตรื้อแท่นยิงขีปนาวุธออกจากคิวบาเวลาผ่านไปรัสเซียและคิวบากลับมากระชับสัมพันธ์อีกครั้ง
โดยล่าสุดประธานาธิบดีคิวบาเดินทางเยือนพบปะกับประธานาธิบดีปูตินเป็นครั้งที่ 4 ในเดือนพฤษภาคมและในเดือนมีนาคมรัสเซียก็ได้ส่งมอบน้ำมัน 90,000 ตันให้กับคิวบาเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนและสัญญาว่าจะช่วยเหลือฮาวาน่าในโครงการต่างๆด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ